สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวเสียงล้อซูเปอร์ทีม2019นะครับตัว Power นะฮะว่าเสียงจะเพราะขนาดไหนแล้วก็ความลื่นเนี่ยจะลื่นขนาดไหนนะครับเรามาชมกันเลยดีกว่านะฮะเรามาดูความลื่นกันได้เลยครับตัวนี้เป็นลูกปืนซูเปอร์ทีมแบริ่งนะครับยังไม่ใช่เซมิกนะครับแต่ว่าตัวดุมเป็นดุมลื่นพิเศษนะครับลดแรงต้านถึง 50% เลยทีเดียวทำให้มันมีความไหลของตัวดุมเนี่ยสูงนะครับราคาแค่ 12,500 บาทเท่านั้นเองนะฮะโอเคก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ